ยาวน่าจะเมตรกว่านะคะนี่ค่ะยาวมากรากบริเวณนี้ค่ะเยอะๆอย่าฝืนมากนะเดี๋ยวหักสวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะก้อยจะมาแชร์เทคนิคการดูแลต้นมะเขือเทศค่ะต้นมะเขือเทศที่มีความสูงยาวต้นที่เปราะบางไม่แข็งแรงนะคะแล้วก็มีผลน้อยเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างแล้วก็วิธีการแก้ไขเป็นยังไงบ้างนะคะไปติดตามมารับชมกันค่ะก่อนที่จะไปชมสาระดีๆนะคะขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับปัญหาของสวนของก้อยค่ะก็คือเวลาที่ก้อยปลูกผักเนี่ยก็จะปลูกรวมกันหลายชนิดฉะนั้นมันจะมีผักที่โตเร็วแล้วก็โตช้านะคะในคลิปนี้ผักที่โตเร็วมากที่สุดนะคะที่ก้อยปลูกในแปลงเนี่ยก็คือถั่วฝักยาวเป็นอะไรที่ปลูกแล้วโตเร็วมากแล้วก็ให้ผลผลิตเยอะมากนะคะฉะนั้นมันก็จะโตแซงมะเขือเทศก้อยปลูกอีกฝั่งหนึ่งค่ะถั่วฝักยาวก้อยปลูกอีกฝั่งหนึ่งปรากฏว่าถั่วฝักยาวโตเลื้อยขึ้นมาแล้วก็มาทับมะเขือเทศอีกฝั่งหนึ่งที่ก้อยปลูกเนาะก็คือมันเลื้อยคลุมนั่นเองค่ะปัญหาที่ก้อยเจอก็คือมะเขือเทศของก้อยนะมันก็จะโตสู้กับถั่วฝักยาวค่ะแต่ว่าด้วยความที่ถั่วฝักยาวมันโตเร็วเกินไปมันทำให้แสงที่สาดส่องมานะคะไม่ทั่วทำให้ตรงที่ปลูกมะเขือเทศของก้อยมันล่มนะคะล่มเกินไปแดดเข้าไม่ถึงฉะนั้นมะเขือเทศเขาก็จะโตยืดขึ้นไปเพื่อจะหาแสงแข่งกันนะคะแข่งกับถั่วฝักยาวก็เลยได้ต้นมะเขือเทศทรงยาวชะลูดแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะวิธีการแก้ง่ายนิดเดียวเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะใครมีปัญหาปลูกมะเขือเทศแล้วมะเขือเทศยาวชะลูดสูงนะคะสาเหตุของเขาก็คือการที่ได้รับแดดไม่เพียงพอนั่นเองค่ะก็จะทำให้เขาเลื้อยขึ้นหาแสงนะคะหาแสงวิธีการแก้ง่ายๆเลยค่ะก็คือการย้ายที่ปลูกนั่นเองนะคะขั้นแรกนะคะเดี๋ยวเราก็ขุดมะเขือเทศขึ้นมาเลยค่ะนี่ค่ะมะเขือเทศจะยาวขนาดนี้นะยาวน่าจะเมตรกว่านะคะนี่ค่ะยาวมากทีนี้แล้วก็วางลักษณะตรงนี้ตรงแปลงนะคะแล้วก็ขุดให้มีความยาวครึ่งหนึ่งของมะเขือเทศที่เราจะปลูกนะเราจะเอาฝังดินไว้ครึ่งหนึ่งค่ะโดยวิธีการปลูกเขาเรียกว่าการปลูกมะเขือเทศแบบนอนนะคะนอนเดี๋ยวจะให้มะเขือเทศนอนนะคะโอเคก้อยก็จะเอามะเขือเทศนะคะวางไว้แบบนี้สำหรับข้อควรระวังค่ะก็คือเราควรจะปลูกหรือว่าทำวิธีการนี้ในช่วงเวลาที่เป็นตอนเย็นนะคะแดดร่มลมตกอากาศไม่ร้อนค่ะแล้วก็ในคลิปเนี่ยก้อยขุดมานะคะตอนแรกมันมีดินอยู่มันจะมีดินด้วยรากด้วยนะคะเป็นกระเปาะเนาะเป็นก้อนกลมแต่ทีนี้ก้อยอาจจะทำแรงเกินไปนะคะก็เลยดินมันกระจายนะคะกระจายให้ทุกคนระวังนะคะถ้าได้ดินด้วยรากด้วยเกาะมาเป็นกระเปาะแบบนี้เวลาที่เราปลูกลงไปมันก็จะติดง่ายมากขึ้นนะคะอันนี้ก้อยแนะนำสำหรับมือใหม่นะแต่ถ้าใครที่มันเป็นเหมือนก้อยแล้วนะคะก็คือมันไม่มีดินเกาะมามีแต่รากแบบนี้ก็ให้รดน้ำสม่ำเสมอแล้วก็รดน้ำบ่อยๆนะคะในช่วงแรกมันต้องการน้ำมากเลยแล้วก็ที่ร่มนะคะที่ร่มควรจะทำแสแลนบังแดดให้เขาด้วยนะคะถ้าแดดแรงเกินไปแล้วรากมันไม่แข็งแรงแบบนี้นะโอกาสตายสูงค่ะก็เลยแนะนำคนที่ปลูกมือใหม่นะคะให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะหลุมเราขุดไว้แล้วเนาะใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วปรุงดินเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอาวางไว้แบบนี้นี่ค่ะจากนั้นเราก็กดลงตรงรากนะคะให้มันโดนดินแบบนี้กดแบบนี้นะคะฝังลงไปกดลงนิดนึงนะคะรากมันจะได้ไม่ขยับนะเดี๋ยวมันจะออกรากบริเวณนี้ค่ะเยอะๆเสร็จแล้วนะคะบริเวณโคนบริเวณยอดนะไม่ใช่บริเวณโคนบริเวณยอดให้เรานะคะใช้มือนะคะกดลงแบบนี้นิดนึงจากนั้นก็ใช้ไม้นะคะไม้ดามต้นไม้ที่เรามีนี่แหละนี่นะคะค่อยๆเอาเขาขึ้นมานะคะอย่าฝืนมากนะเดี๋ยวหักปักลงไปบริเวณที่เราจะให้เขาชันขึ้นนะคะจากนั้นก็ค่อยๆนะคะค่อยๆนะ เรามาทำกันค่อยๆนะคะวางเขาแบบนี้นะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วเนี่ยใครจะเอาเชือกมัดไว้บริเวณนี้ก็ได้นะหรือจะไม่มัดนะคะก้อยไม่มัดนะแล้วเดี๋ยวให้เขาตั้งต้นดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมัดนะคะปล่อยเขาเป็นธรรมชาติให้เขาปรับตัวแป๊บนึงนะคะสัก 2-3 วันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมามัดก็ได้นะคะเนี่ยค่ะมะเขือเทศจะนอนมาจากตรงนู้นเนาะนอนเมื่อกี้นอนมายาวมานี่ฟึบมาตรงนี้ก็จะขึ้นตรงนี้นะคะขึ้นเป็นต้นใหม่แบบนี้สูงๆแบบนี้เนี่ยค่ะวิธีการแก้ปัญหามะเขือเทศต้นยาวต้นเลื้อยแล้วก็มันยืดนะคะไม่มีลูกนะทำแบบนี้เลยค่ะวิธีการปลูกมะเขือเทศแบบนอนนะคะเนี่ยค่ะ1 2
3 4ทั้งหมดนี่คือมะเขือเทศที่มันนอนนะคะก้อยนอนทั้งหมดเลยนะนอนยาวมาคู่กันเลยนะคะยาวมาคู่กันเลยฟืบขึ้นมาแบบนี้นี่ค่ะวิธีการปลูกมะเขือเทศแบบนอนนะคะและนี่ก็คือมะเขือเทศที่ก้อยปลูกวิธีการนอนนะคะ เริ่มขึ้นต้นแล้วนะคะ ต้นมันเริ่มฟื้นฟูแล้วนะคะเนี่ยตอนเนี้ยสำหรับใครที่อยากจะมัดก็มัดได้นะคะ มัดเชือกติดกับไม้นะคะไม้ดามเนาะแบบนี้หรือจะปล่อยให้มันยาวแล้วค่อยมัดก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะคะนี่ค่ะปลูก2 วันก็ฟื้นแล้วนะถ้าเรารดน้ำสม่ำเสมอนะคะอันนี้ก็ไม่ได้รดนะได้น้ำฝนจากธรรมชาติค่ะก็เลยงามฟื้นขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะทุกต้นเลยต้นมันก็จะเตี้ยกว่าประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคะครึ่งหนึ่งจากตอนแรกเนาะมันก็จะเตี้ยกว่าแล้วมันก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเริ่มจับช่อออกดอกเรียบร้อยแล้วนู่นค่ะเนี่ยค่ะวิธีดีๆในการแก้ไขต้นมะเขือเทศต้นสูงเลื้อยนะคะเราก็ใช้วิธีการนี้ก็ได้นะคะสำหรับทุกคนที่อยากลองทำดูนะคะได้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะคะสำหรับวิธีนี้นะคะก้อยแนะนำนะคะสำหรับคนที่มือใหม่อย่าเพิ่งตกใจนะคะเพราะบางคนอาจจะคิดว่ามันสูงชะลูดไม่ดีอาจจะปลูกใหม่นะคะเสียดายเวลาเนาะมีวิธีการแก้ง่ายๆแบบนี้ลองเอาไปทำดูนะคะก้อยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเกษตรกรแล้วก็ท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรหรือว่านักปลูกมือใหม่นะคะไม่มากก็น้อยเนาะถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเราก็ช่วยกันแก้ปัญหาพูดคุยนะคะรวมถึงอยากจะโชว์ผักต่างๆก็สามารถเข้าไปคุยในเพจในข้อความได้นะคะอย่างอื่นนะที่ก้อยแปะลิงก์ไว้ข้างล่างสามารถเข้าไปคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก้อยก็นำมาแชร์แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ